ในปีค.ศ. 1177 ท่ามกลางทะเลทรายอันร้อนระอุของตะวันออกกลางกองทัพมุสลิมอันยิ่งใหญ่นับ 30,000 นายของซาลาฮุดดินกำลังมุ่งหน้าเข้ายึดกรุงเยรูซาเล็มแต่สิ่งที่ตั้งรับพวกเขาอยู่กลับมีเพียงกองทัพขนาดเล็กไม่ถึง 600 นายและเด็กหนุ่มวัย 16 ปีผู้สวมหน้ากากเหล็กเงินปิดบังใบหน้าชายหนุ่มที่ไม่สามารถแม้แต่จะจับบังเหียนม้าได้ด้วยมือขวาเพราะร่างกายของเขาถูกกัดกินด้วยโรคเรื้อนแต่ในวันนั้นเขากลับสร้างประวัติศาสตร์ช็อกโลกที่แม่ทัพทั่วโลกต้องจดจำไปตลอดกาลยินดีต้อนรับสู่ห้องสมุดประวัติศาสตร์เรื่องเล่ารอบโลกหากเราพูดถึงสงครามครูเสดคนส่วนใหญ่มักนึกถึงภาพความขัดแย้งทางศาสนาอันนองเลือดแต่เบื้องหลังฉากสงครามนี้กลับมีเรื่องราวของสองยอดบุรุษที่ทำให้ประวัติศาสตร์ต้องหลั่งน้ำตาคนแรกคือกษัตริย์โบลด์วินที่ 4ผู้ปกครองอาณาจักรเยรูซาเล็มเขาค้นพบว่าตัวเองเป็นโรคเรื้อนตั้งแต่เด็กในยุคกลางโรคนี้คือคำสาปที่ไม่มีทางรักษาอวัยวะจะค่อยๆชาหลุดร่วงและตายอย่างทรมานคนส่วนใหญ่คิดว่าเขาจะอยู่ได้ไม่เกินไม่กี่ปีแต่โบลด์วินกลับปฏิเสธที่จะยอมแพ้ต่อโชคชะตาเขาฝึกยิงธนูด้วยมือซ้ายเรียนรู้ยุทธศาสตร์สงครามและปกครองแผ่นดินด้วยสติปัญญาอันแหลมคมอีกฝั่งหนึ่งคือซาลาฮุดดินหรือซาลาดินสุลต่านผู้รวบรวมแผ่นดินอิสลามจนเป็นหนึ่งเดียวมีทั้งความเด็ดขาดและเมตตาธรรมอย่างหาตัวจับยากในปี 1177 ซาลาฮุดดินมั่นใจว่าเยรูซาเล็มต้องตกเป็นของเขาเพราะเขาขนกองทัพทหารอัศวินมาถึง 30,000 นายขณะที่โบลด์วินมีอัศวินเทมพลาร์เพียง 375 นายและทหารราบอีกไม่กี่ร้อยนายตามหลักวิทยาศาสตร์การทหารนี่คือศึกที่ไม่มีทางชนะแต่โบลด์วินกลับใช้สิ่งที่ซาลาฮุดดินคาดไม่ถึงนั่นคือการยอมแลกด้วยชีวิตเขาพากองทัพขนาดเล็กซุ่มโจมตีตัดหน้ากองทัพของซาลาฮุดดินที่กำลังยโสในชัยชนะโบลด์วินในวัย 16 ปีคุกเข่าลงต่อหน้ากางเขนศักดิ์สิทธิ์สวดมนต์ด้วยร่างกายที่เจ็บปวดแล้วสั่งบุกผลลัพธ์คือกองทัพของซาลาฮุดดินถูกตีแตกพ่ายอย่างไม่เป็นท่าแล้วซาลาฮุดดินต้องหนีเอาชีวิตรอดกลับอียิปต์บนหลังอูฐตัวเดียวแต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าประทับใจยิ่งกว่าชัยชนะในสงครามคือสายสัมพันธ์ของสองศัตรูเมื่อซาลาฮุดดินรู้ว่ากษัตริย์ผู้เอาชนะเขาคือเด็กหนุ่มผู้ทรมานจากโรคเรื้อนแทนที่เขาจะโกรธแค้นซาลาฮุดดินกลับแสดงความเคารพอย่างสูงสุดมีบันทึกประวัติศาสตร์ระบุว่าซาลาฮุดดินได้ส่งแพทย์ประจำตัวส่วนพระองค์เดินทางผ่านเส้นทางสงครามเพื่อนำยาสมุนไพรไปช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดให้แก่กษัตริย์โบลด์วินศัตรูคู่แค้นที่ต่างฝ่ายต่างยกย่องหัวใจของกันและกันจนกระทั่งในปีค.ศ. 1185 กษัตริย์โบลด์วินที่ 4ได้เสียชีวิตลงด้วยวัยเพียง 24 ปีการจากไปของเขาเปรียบเสมือนการพังทลายของเสาหลักแห่งสันติภาพผู้นำครูเสดคนใหม่ที่ไร้สติปัญญาได้ละเมิดสัญญาและทำลายความสงบสุขด้วยการสังหารคาราวานแสวงบุญมุสลิมทำให้ซาลาฮุดดินไม่มีทางเลือกนอกจากต้องยกทัพใหญ่กลับมาอีกครั้งในยุทธการฮัตตินเพื่อยึดกรุงเยรูซาเล็มคืนในการยึดเมืองครั้งนี้โลกต้องตะลึงอีกครั้งในขณะที่ทหารครูเสดเคยสังหารหมู่ชาวเมืองเมื่อ100 ปีก่อนแต่ซาลาฮุดดินกลับสั่งห้ามทหารทำร้ายประชาชนห้ามเผาทำลายโบสถ์คริสต์และอนุญาตให้ชาวคริสต์เดินทางออกจากเมืองได้อย่างปลอดภัยนี่คือเหตุผลที่แม้แต่ประวัติศาสตร์ฝั่งยุโรปยังยกย่องซาลาฮุดดินว่าเป็นมหาบุรุษผู้ทรงเกียรติที่สุดในยุคกลางประวัติศาสตร์ของโบลด์วินที่ 4และซาลาฮุดดินสอนเราว่าสันติภาพที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดจากอาวุธที่น่ากลัวแต่เกิดจากเกียรติและคุณธรรมในหัวใจของมนุษย์แต่เรื่องราวของเยรูซาเล็มยังไม่จบลงแค่นี้คุณรู้ไหมว่าก่อนที่กรุงเยรูซาเล็มจะแตกอัศวินกลุ่มหนึ่งได้แอบนำสิ่งของลึกลับบางอย่างออกไปจากใต้พระวิหารโซโลมอนสิ่งนั้นคืออะไรรวมค้นหาความจริงประวัติศาสตร์ได้ใน EP ถัดไปกดติดตามคลังประวัติศาสตร์เรื่องเล่ารอบโลกไว้แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า